하나님께서 오늘 우리에게 주실 말씀은 마태복음 24장 42절부터 51절의 말씀을 우리 한국말로 한 절, 태국말로 한 절씩 읽겠습니다. มัทธิวบทที่24นะครับมัทธิวบทที่24ครับตั้งแต่ข้อที่32นะครับ 무화과나무의 비유를 배우라. 그 가지가 연하여 지고 잎사귀를 내면 여름이 가까운 줄을 아나니 จงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อเมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่อยอ่อนและออกใบท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้ว 이와 같이 너희도 이 모든 일을 보거든 인자가 가까이 곧 문 앞에 이른 줄 알라. เช่นเดียวกับท่านเมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งทั้งหมดนี้แล้วก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว 내가 진실로 너희에게 말하노니 이 세대가 지나가기 전에 이 일이 다 이루리라. เราบอกความจริงกับท่านว่าคนในยุคนี้จะไม่ล่วงหลับไปก่อนทุกสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น 천지는 없어지겠으나 내 말은 없어지지 아니하리라. ฟ้าและดินจะล่วงไปแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย 그러나 그날과 그때는 아무도 모르나니 하늘의 천사들도 아들도 모르고 오직 아버지만 아시느니라. แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตแห่งฟ้าสวรรค์หรือพระบุตรมีแต่พระบิดาองค์เดียว 노아의 때와 같이 인자의 임함도 그러하리라. เพราะว่าสมัยของโนอาห์เคยเป็นอย่างไรเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้น 홍수전에 노아가 방주에 들어가던 날까지 사람들이 먹고 마시고 장가들고 시집가고 있으면서 เพราะว่าก่อนวันน้ำท่วมนั้นคนทั้งหลายพากันกินดื่มกันสมรสกันและยกให้เป็นสามีภรรยากันจนถึงวันที่โนอาห์เข้าไปในเรือใหญ่ 홍수가 나서 저희를 다 멸하기까지 깨닫지 못하였으니 인자의 임함도 이와 같으리라. และน้ำท่วมกวาดเอาพวกเขาไปทุกคนโดยไม่ทันรู้ตัวอย่างไรเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้น 그때에 두 사람이 밭에 있음에 하나는 데려감을 당하고 하나는 버려둠을 당할 것이요. เวลานั้นชายสองคนอยู่ที่ทุ่งนาจะถูกลับไปคนหนึ่งและถูกละทิ้งไว้คนหนึ่ง 두 여자가 매를 갈고 있음에 하나는 데려감을 당하고 하나는 버려둠을 당할 것이니라. หญิงสองคนโม่แป้งอยู่ด้วยกันจะถูกลับไปคนหนึ่งถูกละทิ้งไว้คนหนึ่ง 그러므로 깨어 있으라. 어느 날에 너희 주가 임할는지 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเฝ้าระวังอยู่เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านจะเสด็จมาเวลาไหน 너희가 알지 못함이니라. 너희도 아는 바니 만일 집주인이 도적이 어느 경점에 올 줄을 알았다면 깨어 있어 그 집을 뚫지 못하게 하였으리라. จงจำไว้ว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยจะมาเวลาไหนเขาจะเฝ้าระวังอยู่ไม่ให้บ้านถูกงัดเข้าไปได้ 이러므로 너희도 예비하고 있으라. 생각지 않은 때에 인자가 오리라. เพราะเหตุนี้พวกท่านจงเตรียมพร้อมเพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมา 충성되고 지혜 있는 종이 되어 주인에게 그 집 사람들을 맡아 때를 따라 양식을 나눠줄 자가 누구뇨? ใครเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์และฉลาดที่นายตั้งไว้เหนือบ่าวอื่นๆเพื่อแจกอาหารตามเวลา 주인이 올 때에 그 종이 이렇게 하는 것을 보면 그 종이 복이 있으리로다. เมื่อนายมาพบเขาทำอย่างนั้นบ่าวคนนั้นก็เป็นสุข 자, 그만 읽읍시다. 내가 42절부터라고 안 했어? 그지? 본문이 하도 길어서 좀 줄였더니 역지하이고 참말로 축복합니다. 자, 저 집중해서 잘 들읍시다. 우리 옆 사람 두 손 꼭 잡으시고 우리 믿음의 승리자가 됩시다. ขอให้เราจับมือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ขอให้
เราบอกกันว่าขอให้เราเป็นคนชัยชนะ 하나님께서 태초에 천지를 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างโลกใบนี้นะครับแล้วก็สรรพสิ่งทุกอย่าง 자, 이때부터 쭉 ตั้งแต่วันนั้นนะครับ 세상 끝날 때까지 จนถึงจุดปลายแผ่นดินโลก 역사가 진행이 됩니다. การทำงานของพระเจ้าจะเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลถึงวันสุดท้ายนะครับ 이 역사 안에 진행이 되는 역사 안에 하나님이 존재하시고 แล้วพระเจ้าเป็นตัวเองนะครับที่ทำประวัติศาสตร์ของพระเจ้า 그리고 마귀가 존재하고 แล้วก็มีมารซาตานด้วย 하나님과 마귀 사이에 또 인간이 ระหว่างพระ 존재합니다. เจ้าและมนุษย์มารซาตานนะครับก็มีมนุษย์นะครับระหว่างสองฝ่าย 하나님께서 태초에 천지를 창조하실 때부터 세상 끝날 때까지 이 진행되는 역사는 누가 만들어 갈까 대단히 중요합니다. ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับใครเป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับผู้ที่ดำเนินประวัติศาสตร์ 시대마다 굵직굵직한 장수가 있었고 황제가 있었고 아주 유명한 사람들이 있었습니다. ในแต่ละสมัยนะครับมีมนุษย์ที่สำคัญนะครับที่ทำประวัติศาสตร์ 그렇다면 과연 역사를 그들이 유명한 사람이 장군이 황제가 왕이 이 역사를 주관할까? ถ้างั้นนะครับมนุษย์ที่ชื่อเสียงนะครับที่ทำประวัติศาสตร์นั้นเป็นตัวเอกที่ทำประวัติศาสตร์หรือครับหรือไม่ครับ 절대 이 창조 때부터 마지막 끝날 때까지 역사의 주관자는 우리 인간이 ก็ 아닙니다. คือไม่ใช่มนุษย์นะครับที่เป็นศูนย์กลางในประวัติศาสตร์นะครับ 또 마귀도 이 역사를 주관하는 자가 아닙니다. แล้วมารซาตานก็ไม่ได้เป็นศูนย์กลางในประวัติศาสตร์เหมือนกัน 이 역사를 누가 만들어 가시느냐? 역사의 주관자이신 하나님이 이 역사를 만들어 ก็คือพระ 가신다는 เจ้าเป็น 겁니다. ผู้ทรงสร้างประวัติศาสตร์และก็ศูนย์กลางในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับ 자, 그러면 역사라는 뜻이 바로 뭐냐? 역사라는 ความ 뜻. หมายของประวัติศาสตร์คืออะไรครับ 역사라는 뜻은 하나님께서 하나님의 뜻을 이루어가는 과정을 역사라고 그래요. ประวัติศาสตร์ก็คือเป็นขบวนนะครับขบวนที่พระเจ้ากำลังสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้าในแต่ละสมัย 자, 하나님께서 하나님의 뜻을 이루어가는 과정이 역사인데 만약에 마귀가 마귀의 뜻을 이루어간다면 누구 역사죠? ถ้ามารซาตานก็สำเร็จงานของมารซาตานในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ประวัติศาสตร์นั้นเป็นของใครครับ 그걸 마귀 역사라고 ก็คือเป็น 그러는 ประ 거예요. วัติศาสตร์ของมารซาตานนั่นเอง 하나님의 역사는 하나님의 뜻을 하나님의 뜻대로 이루어가는 과정이에요. ก็คือประวัติศาสตร์ของพระเจ้าเป็นขบวนที่พระเจ้ากำลังสำเร็จงานของพระเจ้านะครับในแต่ละสมัย 그럼 마귀 역사는 뭐냐? 마귀 역사는 하나님의 뜻을 방해하고 하나님의 뜻을 반대해서 자기의 뜻을 만들어 가는 거야. ก็คือประวัติศาสตร์ของมารซาตานก็เป็นสิ่งที่มารซาตานต่อต้านประวัติศาสตร์ของพระเจ้านะครับแล้วก็สำเร็จสิ่งที่มารซาตานต้องการให้สำเร็จ 자, 그런데 인간은 그렇다면 인간은 누구냐? แล้วมนุษย์เป็นใครนะครับในเรื่องนี้ 하나님의 역사를 만들어가는 사람이 될 것이냐, 마귀의 역사를 만들어가는 사람이 될 것이냐, 대단히 ก็คือ 중요합니다. มนุษย์จะเป็นคนที่ช่วยงานของพระเจ้า หรือเป็นคนที่ช่วยประวัติศาสตร์ของมารซาตานนะครับเราต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะครับที่จะ 하나님의 역사는 반드시 성취가 돼요. แล้วงานของพระเจ้านะครับจะมีความสำเร็จแน่นอน 마귀 역사는 아무리 마귀가 지혜롭고 꾀가 있고 대단해도 마귀 역사는 절대 성취가 되지 않습니다. แต่งานของมารซาตานนะครับไม่มีความสำเร็จนะครับ 왜냐하면 เพราะว่า 마지막에 멸망받을 자는 마귀이기 때문입니다. ในวันสิ้นยุคนะครับก็คือมารซาตานจะถูกทำลาย 자, 그러면 하나님의 역사와 마귀 역사 이 사이에서 우리 인간이 하나님의 역사를 만들어가는 일에 사용당하느냐, 마귀 역사를 만들어가는 일에 사용당하느냐 대단히 중요합니다. เลยมีความสำคัญอยู่ที่ไหนครับก็คืออยู่ที่มนุษย์นะครับที่จะสำเร็จงานของพระเจ้าหรือสำเร็จงานของมารซาตานนะครับของใคร 우리 인간은 무슨 일이 있어도 하나님께서 반드시 자기 뜻을 이루어가는 그 과정에서 성취하시는 그 하나님의 역사를
만들어가는 사람으로 병기가 되어야 됩니다. เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนนะครับควรเป็นคนที่พระเจ้าใช้ในการสำเร็จเพื่อการสำเร็จงานของพระเจ้านะครับเพื่อประวัติศาสตร์ของพระเจ้า 그래야 반드시 이 역사의 끝날 하나님께서 역사를 다 마감하시는 끝날에 우리가 영원히 천국에서 하나님과 함께 영원히 살 수 있기 때문입니다. เมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับมนุษย์จะอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์เป็นชีวิตนิรันดร์ได้นะครับ 만약에 나를 통해서 마귀 역사를 만들어가는 일에 불의의 병기로 사용당한다면 세상 끝날에 영원히 지옥 가야 돼요. ถ้ามารซาตานใช้ชีวิตของเรานะครับเพื่องานของมารซาตานนะครับในวันสุดท้ายเราจะตกนรกนะครับเราจะเจอความพินาศ 예를 들어 보십시다. สมมุตินะครับ 하영이하고 하경이 좀 나와봐. 오늘 그거 돈 농주, 벌었으니까 농연. 이제 일을 해야지. ก็มาข้างหน้าอีกรอบมาเร็ว 재현아 이리 와봐. 네가 너는 시커먼 옷 입었으니까 마귀 역할 하자이. 너도 시커먼 옷 입었으니까 너는 얘를 써. 얘는 사람이요. 얘를 써. ๆสองคนนี้นะครับใส่เสื้อสีด 너는 그래도 ำ 하얀 ก็เลย 옷 คนหนึ่งมาร 입었으니까 ซาตาน 너는 하얀 옷 입었으니까 너는 이제 이거는 하나님의 네. 역사에 만옷 이제 쓰임 약간 받는 사람이야. 티 나도 좀 만사단 밝은 색이죠? 이리 와요 앞에. แล้วน้องจูนนะครับเป็นคนของพระเจ้า 뒤에서 뒤에. 자, 얘는 마귀 역할을 합니다. เป็นมารซาตานนะครับมารซาตาน 검은색 옷을 입어서 เพ 그래요. ราะใส่เสื้อสีดำนะครับ 나는 하나님의 역할을 합니다. แล้วอาจารย์โคก็เหมือนทำหน้าที่เป็นพระเจ้านะครับเป็นพระเจ้าเพราะใส่เสื้อ 검은 สดใส 옷을 입었기 때문에 이제 마귀의 역사를 만들어가는 데 쓰이는 불의의 병기라고 แล้ว 합시다. น้องยนต์นะครับเป็นคนที่มารซาตานใช้ 하나님의 역사를 만들어가는 의의 병기라고 แล้ว 합시다. น้องจูนก็เป็นคนที่พระเจ้าใช้ 자, 마귀는 자기 역사를 만들기 위해서 항상 자기의 사람에게 속삭여요. แล้วมารซาตานก็ล่อลวงมนุษย์อย่างสม่ำเสมอนะครับด้วยเสียงล่อลวง 너 하영이 꼴 보기 싫지? ก็มันเกลียดชังมันน้องจุนน่าเกลียดชังใช่ไหม 넌 하영이가 꼴 보기 싫을 거야. ก็อยากจะมันจริงๆน่าเกลียดชังใช่ไหม 야, 아빠가 너를 더 사랑하냐, 하영이를 더 사랑하는 것 พ่อของ 같아. น้องยนต์จะรักน้องยนต์หรือน้องจุนใครมากกว่า 엄마는 여자이기 때문에 너를 더 사랑하는 것 같지. คุณแม่อาจจะรักลูกชาย 근데 아빠는 사실은 너보다는 하영이를 더 이뻐하잖아. แต่คุณพ่อก็รักลูกสาวมากกว่านะ ลูกชาย อันนี้เสียงของมารซาตาน 그런 것 ก็ 같지 คิดยังไง 않아? นะครับ 그런 น้อง 것 ยนต์ 같지 ก็คิด 않아? อย่างคิดว่าใช่ไหม 그렇대요. คิดว่าใช่ 얘한테 잘해주셔야 되겠어요. 자, 너 이대로 있다가는 안 돼. 하영이한테 요양 좁혀. 와이다. 아빠 없을 그래, 때 한테 좁혀. ต้องตี 좁혀. 비싸. 얘가 이렇게 속삭이는 อัน 거예요. นี้ก็เป็นเสียงล่อลวงของมารซาตาน 그래서 นะครับ 이 속삭임의 소리를 듣고 손을 들어서 한 대 때렸다고 น้อง 해보시 น้องจุน 때려. ก็ได้ยินเสียงล่อลวง แล้วก็มาใกล้ๆแล้วก็ตีแบบนี้ 너 속에 담고 있었던 거 아니야 혹시? คิดว่านี่ก็ 그렇지는 มัน 않아? ความรู้สึกจริงๆนะครับ 담고 ของน้องยน 있었던 ต์ 건 아니라 원래부터 풀고 살았대 이렇게. 자 그러면 얘는 누구 역사를 만들었어요? 싸우고 분쟁하는 마귀 역사를 만든 น้อง 거예요. ยนต์ก็มาซาตานใช้ในงานที่ไม่ดีนะครับ 하영이는 얘한테 저 터지고서도 나는 하나님의 사람이야. น้องจุนก็ทุกทีแล้วก็ยังอดทนกับน้องชายนะครับอย่างนั้น 나는 그래도 하경이를 사랑하고 축복해야 เพราะ 돼. ฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันเป็นพี่สาวของน้องยนต์ก็เลยให้อภัย 하나님 하경이를 축복합니다. ขอพระเจ้าช่วยน้องชายให้ดี 우리 ขึ้น 하경이가 정말로 하나님의 사람으로 만들어지게 해주세요. ขอพระเจ้านามน้องยนต์ให้เป็นคนที่ดีขึ้น 하고 하나님께서 하영이에게 이 마음을 주셔서 이 마음을 주실 때 받아들이면 하영이는 하나님의 역사를 พ 만들어가는 ระเจ้าก็มอบ 사람이 หัว 되는 ใจ 거예요. ที่ดีแบบนี้นะครับ แล้วก็น้องจุนก็ได้รับนะครับก็แล้วก็น้องยนต์ก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับ 자, 근데 하나님의 역사는 여기서 끝나는 게 아닙니다. งานของพระเจ้ายังไม่จบนะครับ จะดำเนินต่อไป 얘를 위해서 기도했잖아요. แล้วก็น้องจุนก็อธิษฐานเพื่อน้องชายแล้ว 마귀에게 불의의 병기로 사용당한 하경이를 축복해 줬잖아요. น้องจุนก็อวยพรน้องยอนแล้ว 그러면 이 기도의 힘 때문에 서서히 하경이가 하나님의 역사에 진입하게 되는 ก็น้องยอนนะครับมาใกล้ๆพระเจ้านะครับ เพราะฤทธิ์เดชแห่งการอธิษฐาน 하나님의 ของ 사람으로 พี่จุน 만들어지는 거예요. แล้วก็
มันมาใกล้ๆคนของพระเจ้าแล้วก็กลายเป็นคนของพระเจ้าด้วย 옷 바꿔 입어야 돼. 하얀 옷으로. แล้วต้องเปลี่ยนเสื้อสีขาวสีสดใสนะครับ 자, 들어가. 자, 그래서 정말로 지금 창조 때부터 마지막 끝날 때까지는 요 두 역사가 충돌을 하면서 요 마지막 끝날 때까지 역사가 진행이 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นตั้งแต่ต้นนะครับถึงวันสุดท้ายนะครับงานของพระเจ้าแล้วก็ประวัติศาสตร์ของมารซาตานก็สู้กันนะครับสู้กัน 우리가 이 땅에 살면서 하나님을 믿으면서 예수를 안 믿는 사람들이나 예수를 믿는다고 할지라도 성령 받지 못한 사람과 충돌이 일어나요. นะครับเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนะครับเราก็เจอคนที่ทำไม่ดีกับเราอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับ 이 충돌은 사람과 사람과의 충돌이 아닙니다. ที่จริงแล้วก็การเจอปัญหาแบบนี้นะครับไม่ใช่อยู่ที่มนุษย์เท่านั้นนะครับ 하나님의 역사와 마귀 역사의 충돌인 겁니다. ก็คือประวัติศาสตร์ของพระเจ้านะครับมันต่อสู้กับประวัติศาสตร์ของมารซาตานอยู่ในชีวิตมนุษย์ 하나님의 역사와 마귀 역사가 충돌이 될 때 현장에 지금 당장의 현장에서는 마귀가 강력한 것 같아요. เมื่องานของพระเจ้านะครับมาสู้กับงานของมารซาตานนะครับเราก็เห็นว่างานของมารซาตานมันแข็งแกร่งมากกว่า 하나님의 역사 안에서 사는 사람들이 지는 것 같습니다. ก็เลยคนของพระเจ้ากำลังแพ้หรือเปล่าเราก็สงสัยแบบนั้น 당하는 것 같습니다. นะครับถูกทำลายกำลังแพ้อยู่หรือเปล่า 그런데 마지막 최후의 이 결과에서는 마지막 최후의 결과에서는 마귀와 그 사자들과 함께한 그 모든 사자들을 그것들을 위해서 예비된 영영한 불에 집어 던진다고 했습니다. แต่ในวันสุดท้ายนะครับก็มารซาตานแล้วก็คนของมารซาตานนะครับจะแพ้แน่นอนนะครับแล้วก็ถูกเก็บไว้ในคลังที่มีไฟแรงด้วยนะครับ 자, 그래서 요 세상 끝날이 되어 갈수록 마귀 역사가 어마어마한 자기 뜻을 이루어 가는 것처럼 굉장하게 역사가 일어납니다. เพราะฉะนั้นเมื่อใกล้ถึงวันสุดท้ายนะครับมารซาตานก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นด้วยนะครับ 자, 그래서 마귀 역사가 이 세상에서 자기 역사를 만들어 갈 때 인간에게 죄를 짓게 만들어요. ก็เลยเมื่อมารซาตานตั้งใจทำงานประวัติศาสตร์ของมารซาตานนะครับมารซาตานล่อลวงให้มนุษย์ทำบาปมากขึ้นด้วย 혈기 부리게 하고 ให้มนุษย์มันโกรธ 욕심 부리게 ให้ 하고 มนุษย์มีความโลภมากขึ้น 자, 그래서 코로나 이전에는 사람들이 이렇게 그냥 부딪혀도 죄송합니다 라고 그냥 서로 사과했습니다. ก่อนโควิด -19 นะครับเราก็ชนกันแล้วก็ขอโทษอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ 근데 지금은 부딪히지 않고 괜히 옆에 있다고 기분 나빠서 그냥 주먹으로 때리고 살인하고 엄청난 그 죄의 역사들이 발생합니다. แต่หลังโควิด -19 นะครับมาใกล้ๆคนอื่นนะครับก็คนนั้นก็มันโกรธเรานะครับแล้วก็มันไม่พอใจกับซึ่งกันและกันมาก 이 세상의 성경에 보니까 이 세상의 마지막 가장 마귀가 발악을 해서 마귀의 역사를 만들 때 최고조의 죄가 동성애라고 그랬습니다. ก็เลยบาปที่แรงที่สุดชั่วที่สุดนะครับก็คือมันรักร่วมเพศนะครับรักร่วมเพศ 그래서 지금 세상이 이렇게 죄악이 관영해서 세상에 이 죄악이 가득해서 마귀 역사가 이기는 것 같습니다. ก็โลกนี้เต็มไปด้วยบาปชั่วร้ายแบบนี้นะครับมากขึ้นเรื่อยก็เลยเราก็เห็นว่ามารซาตานกำลังชนะอยู่หรือเปล่า 그런데 반드시 반전이 일어납니다. แต่นะครับยังไม่จบนะครับงานของพระเจ้ายังมีอยู่ 마귀 역사가 발악할수록 자기 때가 얼마 남지 않은 거예요. นะครับเมื่อใกล้ถึงวันสุดท้ายนะครับมารซาตานก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นนะครับ 심판의 때가 얼마 남지 않은 겁니다. ก็คือวันพิพากษานั้นก็ใกล้ถึงแล้ว 그래서 우리는 마귀가 아무리 내게 죄를 짓게 해서 아주 마귀 역사에 마귀가 자기 역사를 만들어 가는 일에 불의의 병기로 쓰려고 할지라도 우리는 끝까지 죄를 이기고 회개하고 하나님의 역사를 만들어가는 의의 병기로 사용되어야 돼요. แม้ว่ามารซาตานตั้งใจใช้ชีวิตของเราในทางที่ไม่ดีนะครับเราต้องตั้งใจรักษาชีวิตของเราให้เป็นลูกของพระเจ้าให้เป็นคนที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ 이것이 바로 말세를 이겨가는 성도의 믿음입니다. ก็เลยอันนี้เป็นความเชื่อของคนที่บริสุทธิ์ที่มีกำลังชนะมารซาตานอยู่นะครับ 마귀 역사는 영원한 것 같지만 마지막 최후의 심판받아서 영원히
지옥불에 던져집니다. ก็เลยประวัติศาสตร์ของมารซาตานนะครับจะถึงวันสุดท้ายที่มีการพิพากษาจากพระเจ้าแน่นอน 하나님의 역사는 끝날 것 같아. 하나님의 역사는 부서질 것 같아. 하나님의 역사는 그냥 망하는 것 같아. 그런데 하나님의 역사는 마지막 최후에 승리하는 เรา 역사입니다. เห็นว่างานของพระเจ้ากำลังอ่อนโยนกำลังแพ้อยู่นะครับแต่วันสุดท้ายนะครับงานของพระเจ้าสำเร็จแน่นอนนะครับสำเร็จแน่นอน 신앙생활하면서 잊지 맙시다. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจำดีๆนะครับเรื่องนี้ 하나님의 역사와 마귀 역사는 항상 충돌한다는 งานของพระเจ้ากับงานมารซาตานก็มาต่อสู้กันอย่างสม่ำเสมอ 그래서 마태복음 10장에 한 가정에서 분쟁이 있다는 거예요. ก็เลยมาที่บทที่15นะครับก็คือเกิดปัญหาในครอบครัวนะครับในภายในครอบครัวด้วย 어미와 딸이 분쟁하고 นะครับคุณแม่กับลูกสาวก็ทะเลาะกัน 부모와 자식이 분쟁하고 นะครับบิดามารดาก็แล้วก็ลูกหลานนะครับก็เลียดชังซึ่งกันและกัน 이런 분쟁은 아무리 가족이라고 할지라도 하나님의 역사를 사는 사람과 마귀 역사를 사는 사람과 아무리 가족일지라도 충돌은 일어나게 ก็เลยปัญหาแบบ 되었습니다. นี้นะครับมันเกิดขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของมนุษย์นะครับแม้ว่าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นไม่เป็นคริสเตียนก็แล้วแต่นะครับ 그래서 나와 여러분들이 하나님의 역사를 만들어가는 일에 쓰임 닿는 우리 믿음의 성도로서 정신 바짝 차려야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นขอให้เราตั้งสตินะครับให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราสำหรับงานของพระเจ้ามากขึ้นนะครับ 마귀 역사가 아무리 나를 공격할지라도 죄를 짓게 만들도록 신앙생활하지 못하도록 아무리 공격할지라도 나는 기어이 견뎌내서 하나님의 역사를 만들어가는 일에 사용당해야 돼요. แม้ว่ามารซาตานกำลังทำลายชีวิตของเรานะเราต้องอดทนนะครับแล้วก็ให้พระเจ้าสำเร็จสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรา 자, 그래서 오늘 본문의 말씀에 보니까 어떤 말씀이 나오느냐면 본문의 말씀을 보면 어떤 말씀이 나오느냐면 ในพระธรรมวันนี้เขียนเรื่องอะไรครับ 이제 하도 본문을 길게 해놔가지고 끄트머리를 안 읽었습니다만 자 첫째 누가 나오냐 충성되고 지혜 있는 종이 나와요. ก็คือคนที่ซื่อสัตย์นะครับคนที่มีสติปัญญา 두 번째 어떤 종이 나와요? แล้วก็เบาอีกคนหนึ่งเป็นยังไงครับ 악하고 게으른 종이 나. เบาที่ชั่ว 악한 ร้าย 종이 나와요. นะครับแล้วก็ขี้เกียจ 자 그러면 충성되고 지혜로운 종은 때를 따라 양식을 나누어 준대. แล้วก็เบาที่ซื่อสัตย์แล้วก็ฉลาดนะครับก็แจกอาหารตามเวลา 다시 말 이때는 언제든지 다시 말하면 아주 그냥 이 끝날이 가까워서 마귀가 아무리 발악을 할지라도 어떤 때든지 하나님의 양식으로 산다는 ก็ 거예요. คือเบาที่ซื่อสัตย์นะครับแม้ว่ามาสตันตั้งใจทำงานชั่วร้ายมากขึ้นนะครับเขาก็ตั้งใจรักษาชีวิตของเขาอย่างซื่อสัตย์ 그런데 악하고 게으른 종은 하나님의 양식으로 살지 않는데 แต่เบาที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับก็เป็นยังไงครับไม่เป็นอย่างนั้น 술 친구들로 더불어 먹고 마시는데 แล้วก็ใช้ชีวิตในทางที่ไม่ดี 다시 말하면 죄를 즐긴다 이 ก็ 말이에요. คือมีความสนุกสนานในเรื่องความบาปที่เขาทำทุกวัน 자, 우리 산성중앙교회 모든 성도들은 말세 치마를 살아가면서 하나님의 역사를 만들어가는 충성되고 지혜 있는 종이 됩시다. เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายนะครับเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยนะเป็นเบาที่ดีนะครับที่ซื่อสัตย์กับพระเจ้า 악하고 게으른 종이 되어서 우리는 죄를 즐기는 자가 되지 말자 이 เฮ้ย 말이에요. อย่าเป็นคนที่นะครับคนที่แบบนี้นะครับแล้วก็มีความสนุกสนานในบาปนะครับ 자, 그래서 나와 여러분들이 เพราะฉะนั้น 하나님의 역사, 자 하나님께서 오늘 2부 예배 시간에 말씀을 드렸습니다. อาจารย์ก็ 하나님께서 เทศนาไปรอบที่สองนะครับการนมัสการวันนี้ 태초에 말씀으로 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างทุกอย่างด้วยพระวจนะของพระเจ้า 말씀으로 있는 것을 없게 하시고 없는 것을 있게 โดยพระวจนะของ 하셨다고 พระเจ้าให้สิ่งที่อยู่นะครับหายนะครับให้สิ่งที่ไม่อยู่เกิดขึ้นด้วย 말씀으로 모든 걸 다 하실 수 있습니다. พระเจ้าทำได้ทุกอย่างด้วยพระวจนะของพระเจ้า 근데 딱 한 가지는 말씀으로 안 되는 게 있다고 แต่มี 그랬어요. สิ่งเดียวเท่านั้นที่พระเจ้าไม่ทำด้วยพระวจนะของพระเจ้า 다시 말하면 말로만 해결이 안 되는 문제가 있다고 그랬습니다. นอกจากพระวจนะของพระเจ้าต้องมีสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับความรอดของเรา 그게 뭐냐 인간의 죄의 문제라고 ครับ 그랬어요. สำหรับความบาปนะครับการไถ่บาปนั้น 이 문제는 죄가 없는 하나님의 아들이
죄값을 짊어지고 십자가에 피 흘려 죽으셔야만 해결받을 수 ก็คือ 있는 พระบุตรที่รักของพระเจ้าต้องมาในโลกใบนี้นะครับแล้วก็ไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนให้หายด้วย 하나님이 태초에 천지를 창조하시고 พระเจ้าสร้างสรรพสิ่ง 아담과 하와에게 죄가 없는 존재 예수님과 같은 모양으로 แล้ว 지으셨습니다. พระเจ้าสร้างอาดัมกับเอวาตามพระทัยของพระเจ้านะครับ 그래서 하나님의 역사가 쭉 진행이 되는 것 같았어요. เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์ของพระเจ้าก็จะดำเนินต่อไปเรื่อย 근데 마귀가 개입을 해서 때만 아담과 하와에게 죄짓게 ๆ มารซาตาน 만듦으로 นะครับ 하나님의 역사를 중단시키고 마귀 역사를 쭉 진행해 가는 겁니다. เข้ามาในสวนเอเดนรบกวนชีวิตของอาดัมเอวานะครับแล้วเริ่มประวัติศาสตร์ของมารซาตานให้ดำเนินต่อ 그렇다고 하나님께서 하나님의 역사를 중단합니까? ถ้าอย่างนั้นก็ประวัติศาสตร์ของพระเจ้าก็จบแล้วครับ 절대 하나님은 자신의 역사를 중단하지 แต่ 않으십니다. พระเจ้าให้ประวัติศาสตร์ของพระเจ้างานของพระเจ้าดำเนินต่อไปนะแม้ว่ามารซาตานทำงานในโลกใบนี้ 그래서 창세기 3장 15절에 여인의 후손이 여기 맞아요. 여인의 후손은 ปฐม 예수 กาลบทที่3 그리스도이십니다. ข้อที่15นะครับนางนะครับบุตรนางนะครับบุตรหญิงนะครับ 여인의 후손인 예수 그리스도가 뱀의 머리를 상하게 한다고 그랬어요. บุตรหญิงนะครับก็คือพระเยซูคริสต์ทำให้หัวของมารซาตานถูกแหลกไป 마귀가 자기 역사를 만들기 위해서 아담과 하와에게 죄를 짓게 만들었지만 มารซาตานล่อลวงอาดัมกับเอวาให้ทำบาปใช่ไหมครับ 예수님이 이 땅에 오셔서 마귀를 깨부셔버리고 예수 그리스도를 통해서 하나님의 역사를 만들어 가시는 겁니다. แต่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกแล้วก็ทำลายกิจการชั่วร้ายของมารซาตานให้หายแล้วก็ช่วยคนให้รอดด้วยนะครับ 그래서 우리는 하나님의 역사 이 역사 이 레일에서 이 하나님의 이 역사의 길에서 반드시 끝까지 마감하려면 오직 예수여야 돼요. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางนะครับนะตั้งแต่ต้นถึงสุดท้ายเราต้องมีพระเยซูคริสต์เจ้า 오직 예수여야 พระ 돼요. เยซูคริสต์เท่านั้นนะครับเท่านั้น 예수님만이 하나님의 역사를 만들어가는 길입니다. เพราะพระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวที่สำเร็จพระถ้อยคำของพระเจ้าทุกถ้อยคำนะครับให้สำเร็จนะครับ 예수님만이 하나님의 역사의 길에서 천국 가는 오직 유일무이한 하나의 พ 방법입니다. ระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวนะครับที่จะนำชีวิตของท่านไปถึงวันสุดท้ายที่มีสวรรค์ที่มีชีวิตดีแน่นอน 그래서 우리는 무슨 일이 있어도 เพราะฉะนั้น 예수를 잊어버리지 말고 เราต้องจำพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับอย่างดีนะครับอย่างสม่ำเสมอทุกวัน 이 예수 이름으로 회개해서 죄사함 받고 แล้วเราต้องสารภาพบาปของเรานะครับโดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 이 예수 이름으로 죄짓게 만드는 마귀사단 귀신을 몰아내고 เราสามารถทำลายกิจการชั่วร้ายของมารซาตานทุกอย่างได้โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 이 이름으로 병들게 만들고 저주하는 마귀 역사를 반드시 몰아내서 โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เราก็สามารถรักษาโรคให้หายสามารถทำทุกอย่างได้โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 영육 간의 문제를 반드시 해결받아야 돼요. ปัญหาทุกอย่างในมนุษย์นะครับเราก็สามารถช่วยด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 우리 옆 사람 두 손을 잡으시고 ขอให้เราก็จับมือซึ่ 인사합시다. งกันและกันนะครับ 우리는 오직 예수로만 ขอให้ 살아야 เรา 돼요. พูดกันว่าขอให้เราใช้ชีวิตด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไป 진수가 자 오직 우리는 뭐로만 살아야 돼? 예수. เราก็ควรใช้ชีวิตด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไป 진수가 이리 와봐. 예. 이리 와. 진숙이. 아이고 이리 진숙이. เขาชื่อจินสุกนะครับ 우리 이 진숙이가 몇 살이요 지금? 4살? 4살이에요. อายุ 44 ครับอายุ 44 우리 진숙이가 10년 전에 เมื่อ 10 ปีที่แล้ว 엄마를 물고 엄마를 밟고 해서 막 발을 막 밟고 해서 막 신발을 싫은 채로 밟아서 막 발등 멍들게 하고 그랬지. 수술해갖고 있었어. กัดมือคุณแม่นะครับแล้วก็ทำไม่ดีหลายอย่างนะครับกับคุณแม่ 근데 지금은 안 그러지. แต่ตอนนี้ไม่ทำ 그게 왜 안 그래 지금은? ไม่ทำเพราะอะไร 예수님. 예수님 เพราะพระเยซู 때문에. ช่วยแล้ว 이제 들어가. 아, พ 이거 ระ 하나 เยซูช่วยแล้ว 이거 하나 가져. เขาก็หยุดทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณแม่ 토끼다. 토끼가 가져가. พระเจ้า
44살 먹은 애기입니다. อายุ 44 นะครับแต่ดูเหมือนทารกใช่ไหมครับ 자, 그래서 우리는 오직 예수만 답이야. เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นคำตอบคำเดียวสำหรับปัญหาทุกอย่าง 그래서 우리가 이 세상에서 내 환경이 쫄딱 망해도 예수만 딱 움켜쥐면 절대 망하지 เมื่อ 않습니다. เรามีพระเยซูคริสต์ในชีวิตนะครับแม้ว่าสถานการณ์แย่ลำบากนะครับเราสามารถชนะได้ 여러분 우리는 참 축복받은 사람이에요. เราทุกคนเป็นคนที่ได้รับพระพรมากแล้วนะครับ 지금 이 세상에 지옥 가는 수많은 사람들이 있습니다. เพราะในโลกใบนี้มีคนจำนวนมากที่กำลังตกนรกอยู่นะ 그런데 오늘 우리는 예수 때문에 오늘 죽어도 천국이야. แต่เราทุกคนเชื่อในพระเยซูคริสต์แม้ว่าเราตายวันนี้นะครับเราจะไปสวรรค์ 그 이유는 예수 그와 때문에. พระนามของพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา 우리 평생 예수로 살고 예수로 ขอให้เราใช้ 기뻐하는 ชีวิต 우리 성도들이 ด้วยพระ 되시기를 นามของ 주님의 พระเยซู 이름으로 ให้เรามี 축원합니다. ความชื่นชมยินดีในพระนามของพระเยซูคริสต์ตลอดไปนะครับตลอดไป 하나님의 역사를 만들어 가자 이 말이에요. ขอให้งานของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของทุกท่านนะครับ 합심해서 통성으로 ขอ 기도합니다. ให้เราก็อธิษฐานนะครับรวมใจอธิษฐาน 하나님 내 평생 하나님의 역사를 만들어 가는 일에 쓰임 받게 해주세요. ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของข้าพระองค์ในการสำเร็จงานของพระเจ้า 하나님께 기쁨이 되게 해 ขอให้เราทั้งหลาย 주시옵소서. เป็นความชื่นชมยินดีของพระบิดาเจ้า 나를 통해서 마귀 역사가 만들어지지 않게 해주세요. ขอพระเจ้าทำลายกิจการชั่วร้ายของมารซาตานในชีวิตของเราด้วย 마귀 역사를 무산시킬 수 있도록 도와주세요. ให้เราต่อต้านประวัติศาสตร์ทุกอย่างของมารซาตาน 주여 3번 부르시고 ขอให้เราร้องเสียง 기도합니다. ดังพระเยซู3 ครั้งนะครับ 주여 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 생명 주심을 감사합니다. ขอคุณพระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย 주님을 높이고 경외합니다. พวกเราถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าผู้สูงสุด 하나님의 역사를 만들어가는 저희들 되게 และขอพระเจ้าใช้ชีวิต 하옵소서. ของข้าพระองค์ทั้งหลายในการสำเร็จงานของพระองค์ 마귀에게 속지 않도록 주님 และขอพระเจ้าช่วย 도와주시고 ชีวิตของเราให้พ้นจากการล่อลวงของมารซาตาน 오직 하나님의 말씀으로 무장하여 하나님의 말씀만 듣고 하나님의 역사를 만들게 ให้เรา 하옵소서. ทั้งหลายเต็มเปี่ยมด้วยพระเสียงของพระเจ้าที่มาจากพระองค์ของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเราตลอดไป 너 마귀 역사를 만들기 위해서 미혹시키는 악한 영아 라마 예수님의 좀 이름으로 예수님의 이름으로 명령하노니 너 떠나갈 ในพระนามของพระเยซู 지어다 คริสต์จงออกไป 떠나갈 지어다 จงออกไป 떠나가 ออกไป 떠나가 옥발! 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 우리 성도들 질병 고쳐주시고 และขอพระเจ้ารักษาโรคทุกอย่างให้หาย 저주에서 자유케 ให้เราทุกคนมีเส 하옵소서. รีภาพให้ที่พ้นจากการล่อลวงของมารซาตาน 이 종을 써주셔서 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระเจ้าใช้เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 영광 받으시옵소서. ขอพระองค์ได้รับพระเกียรติ 예수님 이름으로 พวกเราอธิ 기도합니다. ษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 아멘. 하나님 앞에 박수로 영광 올려드립니다. 주님 감사합니다. 영광 받으시옵소서.